สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โจก็จะมารีวิวสลามร้านสลามโจนี่นะอันนี้เป็นสูตรนุ่มมากเหมือนไอติมรสมะนาวอ่ะมันจะนุ่มๆแล้วก็ยังไงไม่รู้กลิ่นหอมด้วยโหเสียงจิ้มดังมากถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็นี่นะคะเราจะทิ้งเอาไว้นะคะทิ้งไว้ด้านล่างนะชื่อร้านอะในอินสตาแกรมอะหอมด้วยลองดมไหมนี่หอมเวอร์ดุบมันจะนุ่มๆอะนุ่มๆเด้งๆยังไงไม่รู้ไม่ติดมือเลยอะไม่ติดมือนะบอกไว้ก่อนนะทางร้านเรา2 ออนขาย20 บาทแล้วก็อะไรอะ3 ออนขาย25 บาทครึ่งกิโลน้องโจทางร้านโจนี่น่าจะขาย120 บาทครึ่งกิโลนะครึ่งกิโลขาย120 บาท1 กิโลก็จะขาย235ที่มันดูเหมือนว่ามันไม่ใส่ก็เพราะว่าใช้กาวขุ่นนะไม่ได้ใช้กาวใส่โอ้โหเสียงเดี๋ยวจะจิ้มให้ดูเยอะหนึ่งแล้วก็จะไปแล้วนะยืดมากนุ่มมากบางคนที่เล่นพิสดารแล้วก็อาจจะเอามาเป็นโรตีก็ได้นะคนที่เล่นสลามพิสดารอาจจะทำมาเป็นโรตีเช่นน้องโจนี่แหละชอบเล่นสลามพิสดารทำเป็นโรตีสะบัดหน่อยสะบัดไม่เป็นไม่ใช่แขกสลามร้านน้องโจมีอยู่2 สูตรนะสูตรที่1คือซูเปอร์พาวเวอร์ยืดนะสูตรที่2ก็จะเป็นสูตรใส่กิ้งค่ะสำหรับวันนี้น้องโจก็จะไปแล้วนะเดี๋ยวน้องโจจะทิ้งชื่อร้านในอินสตาแกรมเอาไว้นะด้านล่างนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย